นะครับนี่เป็นบรรยากาศแบบใช่แบบเรื่องนี้ได้เลยนะฮะเห็นตึกนะฮะโอเคครับนั้นเป็นบรรยากาศที่ทุกคนนั้นอยากจะชมบรรยากาศสวยงามนะครับเป็นน้ำเจ้าพระยาตอนนี้เป็นทีมงานนะฮะทีมงานของเรานะครับอ๋อนี่นั่งกันฟีลลิ่งสุดๆเลยอ่ะดูมีความสุขมากเลยนะครับตอนนี้นี่เป็นบรรยากาศอยู่แถวไหนเอ่ยสะพานพุทธนะฮะใช่ไหมตอนนี้เรียกว่าที่ไหนครับตรงนี้ปากคลองตลาดครับตรงนี้เป็นอเวนิวเพิ่งสร้างใหม่ครับสร้างใหม่นะใช่ต้องไปยอมรับด้านหลังจะเป็นตลาดดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโอ้นี่แหละสวยไหมสวยไหมสวยเราจะให้ดูนะครับบรรยากาศของสะพานพระราม8นะครับงามสดๆครับบรรยากาศของสะพานนะครับสวยมากๆเลยนะครับโอ้โหเส้นสายตอนนี้เรากำลังจะลอดสะพานพระราม8อันนี้คุณกุ้งกับอาจารย์ทองมานะครับผู้พิมพ์วันนี้นะฮะ2 คนนะตอนนี้กำลังถ่ายวิดีโอครับถ่ายวิดีโออยู่ครับถ่ายวิดีโอเต้นหน่อยต่อไปก็ขอเชิญพระเอกของงานครับบอล
Finish like this, guys. This is your song.